เลยก่อนลองชิมได้นะคะสวยเนาะเนาะอ๋อเหรอใช่แล้วครับครับ45ค่ะใหญ่ๆนะดูกันได้จ่ายเยอะนะหยิบให้ได้หยิบได้เลยครับอ๋อหยิบได้เลยกิโลดีจ้าเดี๋ยวก็ขอโลเดียวครับซื้อตะกร้าใหม่หรอไหมตะกร้าเก่าเราอ่ะ ไม่มีทางยาก